การละเมิดลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายทำลายชาติไม่ซื้อไม่ทำไม่รับไม่ใช้แผ่นก๊อปเด็ดขาด 79% ของคนใช้แผ่นก๊อปเอ็นไม่ติด 21% เอ็นติดแต่ไม่มีความสุขเลิกใช้แผ่นก๊อปซื้อแผ่นแท้ทำดีต้องได้ดีเชื่อพี่นะคะโอเคไหมอ่ะค่อยๆดูไม่ต้องเครียดใจเย็นแต่น้องอย่าลืมว่าหลักสำคัญของอสมการคืออะไรถ้าคูณหารด้วยจำนวนเต็มลบถ้าคูณหารด้วยจำนวนลบมันจะต้องกลับสมการเสมอกับเครื่องหมายอะน้องมากกว่าเป็นน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับเป็นน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าเป็นมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับต่อไปก็ไม่มีอะไรน้องก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างปุ๊บน้องย้ายตัวหนึ่งมาลบน้องก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วน้องอย่าไปกระจายน้องใช้สูตรเป็นหน้าบวกหลังหน้าลบหลังใช่ไหมและสมการมันจะง่ายขึ้นพร้อมกับมันแยกตัวประกอบให้น้องแล้วไงแยกเป็น2วงเล็บแล้วหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังใช่ไหมน้องก็ไม่ต้องแยกตัวประกอบอีกถ้าเกิดน้องทำแบบหน้ากำลังสองลบหลังลบสองหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนี่ยแล้วน้องเข้าไปลบอีกตัวหนึ่งน้องก็จะได้เป็นอะไรพืชๆยาวๆถูกไหมแล้วน้องก็ต้องมานั่งแยกตัวประกอบบางคนแยกได้ก็โอเคบางคนแยกไม่ได้แย่เลยถูกป่ะยิ่งปึงเวลาใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกสูตรด้วยว่าน้องจะเลือกอันไหนที่มันเร็วสุดอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะพี่เปลี่ยนแผนแล้วนะผ่านแล้วนะตรงเนี้ยน้องบางคนอาจจะงงๆหน่อยนะคือพี่อธิบายใหม่ x กำลัง2บวก1เนี่ยเนื่องจากว่า x กำลัง2มันมีค่ามากกว่าเท่ากับ0แน่นอนถ้าพี่บวก1ทั้ง2ข้างเนี่ย x กำลัง2บวก1ก็ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ1ใช่ไหมอาจจะเป็น1อาจจะเป็น2อาจจะเป็น3แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นบวกชัวร์เพราะฉะนั้นน้องเอา x กำลัง2บวก1เนี่ยหารตลอดทั้ง2ข้างปุ๊บตรงนี้จะตัดตรงนี้0หาร x กำลัง2บวก1ก็ได้0ถามว่าเครื่องหมายต้องกลับไหมเครื่องหมายไม่ต้องกลับแล้วแต่ตรงนี้มันกลับเพราะว่าลบ4เอาไปหารมันเลยกลับใช่ป่ะแต่ x กำลัง2บวก1ไม่ต้องกลับแล้วเพราะฉะนั้นสมการน้องก็จะเหลือ 2x กำลัง2ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0ธรรมดาในบทนี้มันจะค่อนข้างยากตรงที่ว่าน้องต้องดูว่าอันไหนเป็นบวกชัวร์อย่างเงี้ยเป็นในลักษณะเนี้ยแล้วน้องก็ตัดออกคอยตัดออกเพื่อให้สมการมันดูง่ายลงโอเคไหมผ่านพอน้องตัด x กำลัง2บวก1ออกไปแล้วน้องก็จะเหลือสมการ 2x กำลัง2ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ0ปุ๊บน้องก็ทำการแยกแบบหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2หน้าบวกหลังหน้าลบหลังแล้วก็เขียนค่าวิกฤตแล้วก็พล็อตกราฟจากนั้นหา x max max ก็คือย่อมาจาก maximum ใช่ไหม maximum ก็แปลว่าสูงสุดมากสุดแล้วน้องก็ไปดูในช้อยโอเคไหมผ่านนะพอน้องมาดูในช้อยน้องได้1ส่วนรูท2ปุ๊บน้องคูณรูท2ส่วนรูท2แต่น้องอย่ามือซนไปตัดมันนะถ้าน้องตัดไปน้องก็ตัดมาตัดไปตัดมาไงมันก็อยู่ที่เดิมถูกว่าเปลืองเวลาอย่าไปติ๊งต้องตามโจทย์โอเคป่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องคูณรูท2ส่วนรูท2เนี้ยรูท2คูณ1ได้รูท2แต่รูท2คูณรูท2น้องได้2หลังจากนั้นรูท2มันมีค่าประมาณอะไร 1.414 ไหมแล้วพอน้องหาร2น้องก็ได้ประมาณ 0.707 น้องก็คิดว่ามา 0.7 กัน 0.7 กว่ามันเกินแล้ว
ไม่ใช่ส่วน7กว่าอยู่ในนี้โอเคใช่เลยโอเคไหมส่วนช้อยอื่นก็ไม่ใช่ต่อไปผ่านบางคนเนี่ยงงบอกที่พี่บอกว่าแบบตัวไหนที่มันเป็นบวกชัวร์จะดูยังไงถ้าน้องเจอ ax กำลัง2บวก bx บวก c เนี่ยเท่ากับ0ใช่ไหมตามสูตรที่เราเคยเรียนม.3 ปุ๊บ x มันจะเท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a พี่ถามว่ามันจะหมดความหมายเมื่อใดเมื่อตัวเนี้ยมีค่าอะไรน้อยกว่าเท่ากับ0น้อยกว่า0ป่ะใช่ป่ะเพราะว่ามันใต้รากคู่อะใต้รากคู่อะ a มันต้องมากกว่า0มากกว่าเท่ากับ0เสมอและค่าของรากคู่อะมันมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอแต่ตรงเนี้ยใต้รากคู่ใช่ไหมตรงนี้ใต้รากที่2เพราะฉะนั้น b กำลัง2ลบ 4ac อ่ะมันก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0เสมอเพราะฉะนั้นถ้าน้องคิดได้ b กำลัง2ลบ 4ac น้อยกว่า0แสดงว่าไม่มีคำตอบโอเคไหมเช่นเราลองมาดูดิ x กำลัง2ลบ 2x บวก2เท่ากับ0แยกตัวประกอบได้ไหม2กับ1บวกแสดงว่าบวกหรือว่าลบแต่มันต้องบวกกันแล้วได้ลบ2พี่ถามว่าบวกกันมีตัวไหนได้ลบ2ไหมไม่มีน้องลองใช้สูตรดู x เท่ากับลบ b คือลบ2ลบ b ก็คือ2บวกลบรูท b กำลัง2คือลบ2กำลัง2ลบ 4a คือ 1 c คือ 2 a คือ1คืออะไรตรงนี้ไหมจริงๆมันเป็น1คูณ x กำลัง2ใช่ป่ะแต่ธรรมดาเขาไม่เขียนกันเป็น1คูณ x กำลัง2โอเคไหมแล้วหารด้วย 2a ก็คือ1เหมือนเดิมพี่ถามว่าน้องลองคิดใต้รูทดิคิดตรงเนี้ยลบ2กำลัง2เป็น4ลบ4คูณ2เป็น8น้องได้ลบ4ป่ะลบ4มีค่าน้อยกว่า0เพราะฉะนั้นไม่มีคำตอบน้องจะให้คิดให้ตายยังไงก็ไม่มีคำตอบเราสามารถใช้วิธีนี้เช็คได้โอเคเพราะฉะนั้นเมื่อน้องไม่มีคำตอบแล้วแสดงว่าสมการนั้นมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอมันคือเป็นบวกชัวร์มันพี่ว่ามันไม่เป็น0ด้วยโอเคไหมให้จดก่อนตรงนี้สำคัญนะน้องต้องรู้ว่าใต้รากคู่ต้องมากกว่าเท่ากับ0และค่าของรากคู่มันก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0ด้วยโอเคต่อไปโอเคต่อไปแล้วนะโจทย์ต่อไปพี่อ่านโจทย์ทวนให้ฟังหน่อยถ้าปิด A ถึงปิด B เป็นเส้นคำตอบของเป็นเซตคำตอบของ root x บวก7มากกว่าเท่ากับ f x ลบ5แล้ว a บวก b มีค่าเท่าใดเขาถามอะไร a บวก b เพราะฉะนั้นน้องต้องหาเซตคำตอบให้ได้โอเคไหมน้องก็เริ่มจากการแก้สมการก่อนพี่ถามว่าพี่ยกกำลัง2ทั้ง2ข้างได้ไหม
รูทก็ต้องหายไปเป็น x บวก7มีค่ามากกว่าเท่ากับf ยกกำลังสองก็เหมือนธรรมดายกกำลังสองใช่ไหมพี่ถามว่ามันได้เป็น x บวก7กับ x ลบ5ทั้งหมดกำลังสองน้องก็ได้อะไร x กำลังสองลบ2คูณ x คูณ5บวก5กำลังสองมาน้องได้อะไร x บวก7มีค่ามากกว่าเท่ากับ x กำลังสองลบ10x บวก25ปุ๊บน้องย้าย x บวก7ไปลบน้องก็ได้ x กำลังสองลบ11x บวก18น้อยกว่าเท่ากับ0น้องได้อะไร x ลบ2กับ x ลบ9น้อยกว่าเท่ากับ0ตรงนี้ให้ค่าวิกฤตเป็น2ให้ค่าวิกฤตเป็น9 2 9แล้วก็บวกลบบวกปุ๊บน้องได้ค่าช่วงลบและเป็นปิดก็ต้องทึบก็คือตอบปิด2ถึงปิด9ใช่ไหมโอเคป่ะปิด2กับปิด9เขาบอกว่าอะไรเขาบอกมันเท่ากับปิด AB เพราะฉะนั้นA เนี่ยเท่ากับ2ไหมและ B เท่ากับ9 A บวก B ก็เท่ากับ11โอเคไหมหนูทั้งหลายเดี๋ยวพี่เอาแผ่นแรกให้ดูก่อนบางคนอาจจะรัดบรรทัดนี้มาเลยนะอาจจะไม่เขียนละขี้เกียจละหรืออาจจะรัดบรรทัดนี้มาเลยเพราะเป็นพี่ก็รัด2บรรทัดอะแต่สงสัยพี่จะเร็วไปหน่อยอย่าเร็วมากบางครั้งเร็วมากแล้วพลาดโอเคไหมบางคนสงสัยทำไมข้อที่แล้วพี่ทำแบบหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2วาแล้วทำไมครั้งนี้พี่ทำแบบกระจายวาถูกปะพี่บอกแล้วไงมันขึ้นอยู่กับโจทย์อย่างโจทย์ข้อเนี้ยถ้าน้องยังคงยึดเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ใช่ปะเท่ากับหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังหลังน้องมันจะยังกลายเป็นรูทอยู่ไหมหลังน้องเดี๋ยวพี่เขียนชัดๆเต็มเอาแบบน้องทุกคนโอ้เย่จอร์จเธอยอดมาก x ลบ5 sorry กำลัง2ลบรูท x บวก7กำลัง2อะไรมีค่าน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมเพราะว่าพี่กลับเครื่องหมายมาพี่ว่าพี่อยากกลับดีกว่าเดี๋ยวกลับแล้วน้องงงเหมือนเดิมนะน้อง x ลบ5กำลัง2ลบรูท x บวก7กำลัง2ใช่ป่ะเหมือนเดิมไหมแค่ตรงเนี้ยย้ายมาลบตรงนี้ก็เครื่องหมายเหมือนเดิมถ้าน้องทำเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2หน้าน้องคือ x ลบ5ใช่ป่ะหลังน้องคือรูท x บวก7หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็คือหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังปุ๊บน้องได้แหละ x ลบ5บวกรูท x บวก7กับอะไร x ลบ5ลบรูท x บวก7ป่ะใช่ไหมแล้วน้องก็จะติดรูทอย่างมหาศาลซึ่งติดรูทเนี่ยเราไม่สามารถนี่ได้เราไม่สามารถหา
ค่าวิกฤตได้อย่างไอ้นี่ใช่ไหมได้อย่างสมูทเพราะฉะนั้นน้องก็ควรจะทำเป็นอย่างนี้มากกว่าโอเคไหมเดี๋ยวพี่ให้ลอกโอเคข้อต่อไปโอเคไหมอันนี้ก็ไม่มีอะไรปิด2ปิด9แล้วน้องก็เท่ากับปิด A ปิด B ปุ๊บพี่ถามว่าน้องได้ A เท่ากับ2 B เท่ากับ9ไหมแล้วน้องได้ A บวก B เท่ากับ11ไหมโอเคปะผ่านมาดูข้อต่อไปให้ x 1และ x 2เป็นคำตอบของแอป x ลบ5ลบกับ root x ลบ3เท่ากับ0ถ้า x 1มากกว่า x 2แล้ว x 1ส่วน x 2มีค่าเท่าใดพี่ถามว่าพี่ย้ายลบตรงเนี้ยไปอีกข้างหนึ่งได้แอป x ลบ5เท่ากับ root x ลบ3ไหมโอเคป่ะแล้วพี่ยกกำลังสองทั้งสองข้างพี่ก็ได้เป็น x ลบ5กำลัง2เท่ากับ x ลบ3แล้วไงต่อกระจายไหม x กำลัง2ลบ10x บวก25เท่ากับ x ลบ3โอเคปะแล้วพี่ก็ย้าย x ลบ3ไปลบ x กำลัง2ลบ 11x บวก28เท่ากับ0โอเคปะแล้วพี่ก็กระจาย x ลบ7 x ลบ4เท่ากับ0 x ก็เป็น4หรือ7ใช่ไหมแล้วเขาให้ x 1น้อยกว่า x 2x 1มากกว่า x 2พี่ถามว่า7กับ4ใครมากกว่ากัน7มากกว่า4ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น x 1เนี่ยมันต้องเป็น7และ x 2เนี่ยมันต้องเป็น4ปุ๊บ x 1ส่วน x 2ก็ต้องเท่ากับ7ส่วน4ถูกป่ะโอเคไหมข้อนี้ไม่ยากนะน้องอาจจะงงๆว่า x กำลัง2ลบ10x บวก25เนี่ยมาจากไหนมันมาจาก x ลบ5ทั้งหมดกำลัง2ไงมันก็ได้เป็นอะไร x กำลัง2ลบ2คูณหน้าหลังแล้วบวกกับหลังกำลัง2ป่ะมันก็คืออะไร x กำลัง2ลบ2คูณ5เป็น 10x แล้วก็บวกด้วย25นะมันก็ได้เท่านี้พอดีเลยโอเคป่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูโอเคแล้วก็มาต่อแผ่นนี้ก่อนถ้าบางคนไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเกิดบางคนเข้าใจแล้วก็ผ่านเลยแล้วถ้าเกิดน้องยังไม่อยากดูเฉลยเนี่ยน้องก็กดสต็อปไว้ก่อนโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดน้องเริ่มไม่มั่นใจอยากทำไปพร้อมๆพี่ก็เปิดเฉลยไปเรื่อยๆโอเคไหมผ่าน
ตอบแล้วนะ7 ส่วน 4โอเคนะ โอเคป่ะ ต่อไปเป็นหลักการข้อที่5ปุ๊บ ข้อที่5เขาบอกว่าถ้าเกิดน้องเจอแอปทั้งสองข้างเนี่ยแล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับเนี่ยกับอีกแอปอีกตัวหนึ่งโอเคไหมน้องต้องทำไงน้องก็เป็นพี่ให้ยกกำลังสองทั้งสองข้างเลยพอยกกำลังสองทั้งสองข้างปุ๊บเครื่องหมายแอปมันก็จะหายไปใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวงงพี่กรุ๊ปไว้ให้จะได้ไม่งงเครื่องหมายแอปมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมกำลังสองกับสามเหลี่ยมกำลังสองแล้วน้องย้ายสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมเนี่ยไปข้างใดข้างหนึ่งเช่นสี่เหลี่ยมกำลังสองลบสามเหลี่ยมกำลังสองมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับโอเคป่ะแล้วตรงนี้ย้ายไปก็เป็น0หรือน้องย้ายมาเป็นสามเหลี่ยมกำลังสองลบสี่เหลี่ยมกำลังสองกับอีกข้างหนึ่งเป็น0ก็ได้โอเคป่ะเครื่องหมายเหมือนเดิมเพราะมันเป็นการย้ายบวกลบธรรมดาโอเคไหมเช่นแล้วอย่างเงี้ยพี่ถามอย่างเงี้ยใช้อะไรง่ายสุดหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็กลายเป็นหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังใช่ป่ะโอเคต่อไปไหนลองทำข้อ1สิจงหาเซตคำตอบของสมการ f 2x บวก1น้อยกว่า f 2x ลบ1ปุ๊บพี่เขียนโจทย์ให้ใหญ่ๆหน่อยโอเคไหมต่อไปหลักการเขาบอกว่าอะไรต้องทำกำลังสองทั้งสองข้างก็เป็นพอน้องกำลังสองปุ๊บกำลังสองปุ๊บแอปมันจะหายไปน้องก็เหลือปกติใช่ไหมแล้วพอน้องย้ายมากำลังสองลบกับ 2x ลบ1กำลังสองน้อยกว่า0ปุ๊บตรงเนี้ยน้องได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ป่ะน้องได้หน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังป่ะใช่ไหมพี่ถามว่าน้องได้อะไรน้องใช้ได้ 2x บวก1บวกกับ 2x ลบ1กับ 2x บวก1ลบกับ 2x ลบ1ไหมในพี่ถามว่าอย่างเงี้ยมันได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้อะไร 2x บวก 2x กลายเป็น 4x ไหมบวก1กับลบ1ตัดกันวงเล็บแรกได้ 4x แล้ววงเล็บที่2น้องได้เป็นอะไร 2x บวก1และลบด้วย 2x บวก1ลบเป็นบวกใช่ไหมปุ๊บน้องได้ตรงนี้เมื่อกี้เครื่องหมายน้อยกว่า0ก็เหมือนเดิมพี่ถามว่าอย่างเงี้ย 2x ตัดกับลบ 2x ไหมเพราะฉะนั้นน้องได้อะไรวงเล็บแรกได้ 4x วงเล็บที่2บวก1กับบวก1ก็เป็น2น้อยกว่า0พี่ถามว่ามันได้ 8x น้อยกว่า0ไหมพี่เอา8หารตลอดได้ปะและเครื่องหมายจะเป็นต้องเปลี่ยนไหมไม่จำเป็นใช่ไหมเพราะว่าอะไร8มันเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนบวกเพราะฉะนั้นน้องได้ x น้อยกว่า0ตอบลบอินฟินิตี้ถึง0แบบเปิดโอเคไหมอันนี้จะทำขึ้นไปเรื่อยๆนะเวลาน้องดูน้องอย่างงงนะลำดับดีๆหน่อยพี่เขียนลูกศรให้ก่อนเดี๋ยวงงบางคนงงอะไรเนี่ย
โอเคนะผ่านละเดี๋ยวให้ดูอันแรกก่อนไม่มีอะไรเลยง่ายๆสบายไม่เครียดเจอแอปน้องก็ยกกำลังสองก่อนยกกำลังสองปุ๊บมันจะแอปจะหายไปน้องก็ย้ายมาติดลบก็กลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วน้องก็บวกกันทีนึงลบกันทีนึงโอเคไหมบางครั้งบวกเนี่ยน้องบวกในใจก็ได้นะอย่างเงี้ยน้องก็ 2x บวก1บวกกับ 2x ลบ1อุ้ย1ตัด 2x บวก 2x 4x ใช่ไหมต่อไปครั้งนี้ลบและ 2x บวก1ลบ 2x แล้วต้องบวก1 2x ลบ 2x อุ้ยตัด1บวก1ลบ1ก็ต้องเป็นบวก2โอเคปะเพราะฉะนั้นน้องได้ละน้องได้ 4x บวก24x คูณกับ2น้องก็ได้ 8x ใช่ปะพอน้อง 8x ปุ๊บน้องเอา8หารน้องก็ได้ x และ x น้อยกว่า0ก็เลยตอบเลยโอเคไหมต่อไปข้อต่อไปเขาว่าอะไรแอป 3x บวก2มากกว่าเท่ากับแอป 2x ลบ4ก็เป็นที่เขียนโจทย์ใหม่ก่อนเอาตัวใหญ่ๆโอเคไหมน้องก็ได้อะไรขั้นแรกเขาบอกว่าให้กำลังสองมันซะพอกำลังสองเสร็จปุ๊บแอปมันจะหายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องก็ย้ายมากลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมากกว่าเท่ากับ0ปุ๊บน้องก็บวกกันทีนึงลบกันทีนึงใช่ไหมคราวนี้น้องได้อะไร 3x บวก 2x น้องได้ 5x ไหมบวก2ลบ4ได้ลบ2ไหมคราวนี้ 3x ลบ 2x ตรงนี้ต้องกลายเป็นลบ 2x แล้วบวก4ถูกไหม 3x ลบ 2x น้องได้ x เดียวบวก2บวก4น้องได้บวก6ไหมและมีค่ามากกว่าเท่ากับ0โอเคปะเพราะฉะนั้นที่ถามว่าวงเล็บแรกได้ค่าวิกฤตเป็นเขียนใหม่ก่อนจะได้ไม่ลืม 5x ลบ2กับ x บวก6มีค่ามากกว่าเท่ากับ0อันเนี้ยให้ค่าวิกฤตเป็น2/5ปะกับอันนี้ให้ค่าวิกฤตเป็นลบ6ปะอันนี้เขียนใหม่หน่อยรู้สึกเขียนตัวเล็กไปใช่ไหมแล้วเราก็วาดเส้นจำนวนเลยลบ6ต้องอยู่ฝั่งซ้าย2/5อยู่ฝั่งขวาแล้วเราก็บวกลบบวกแล้วเขาต้องการแบบมากกว่าเท่ากับ0ก็ต้องโอเคไหมเพราะฉะนั้นเซตคำตอบก็ตอบอะไรลบอินฟินิตี้ถึงลบ6ปิดยูเนียนกับปิด2/5ถึงอินฟินิตี้โอเคป่ะพี่ให้ย้อนกลับไปดูก่อนอันนี้เป็นโจทย์ใช่ไหมต่อไปก็อันนี้แผ่นแรกที่เราใช้โอเคไหม
ผ่านดูแผ่น2โอเคนะไปข้อใหม่แล้วนะข้อใหม่ f x ลบ3มากกว่าเท่ากับ f 2x ลบ1ลอกโจทย์ใหม่ก่อน f x ลบ3มากกว่าเท่ากับ f 2x ลบ1โอเคป่ะขั้นแรกทำไงก็เหมือนเดิมกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อทำให้เครื่องหมาย f หายไปโอเคไหมแล้วก็อะไรต่อย้ายมาติดลบใช่ป่ะบางครั้งน้องทำนำหน้าพี่ไปเลยก็ได้นะพวกน้องที่เข้าใจทะลุปูโป่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกันทีนึงลบกันทีนึงเพราะมันเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ปุ๊บตรงเนี้ยมันก็คือลบ 2x แล้วบวก1ไหมเพราะฉะนั้นพี่ถามว่ามันได้อะไร x บวก 2x น้องได้ 3x ลบ3ลบ1น้องได้ลบ4 x ลบ 2x น้องได้ลบ x ลบ3บวก1น้องได้ลบ2มากกว่าเท่ากับ0อย่างเงี้ยคิดค่าวิกฤตได้ยังไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าสมการหน้า x มันมีติดลบเพราะฉะนั้นน้องก็พี่เขียนใหม่ให้ปุ๊บพี่เอาลบ1คูณตลอดเพื่อคูณเข้าที่วงเล็บนี้เอาลบ1นะคูณกับคูณลบ1มันเป็นจำนวนลบใช่ไหมน้องต้องกลับเครื่องหมายก่อนเลย0คูณลบ1ได้0ลบ1คูณลบ x บวกลบ x ลบ2น้องก็ได้เป็น x บวก2นะใช่ปะคราวเนี้ยตรงเนี้ยได้ค่าวิกฤต4/3ตรงนี้ได้ค่าวิกฤตลบ2เพราะฉะนั้นน้องเขียนเส้นจำนวนได้ลบ2เป็นลบอยู่ฝั่งซ้าย4/3เป็นบวกอยู่ฝั่งขวาบวกลบบวกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน้องอยากได้น้อยกว่าเท่ากับ0ก็ต้องปิดเพราะฉะนั้นได้อะไรปิดลบ2ถึงปิด4/3โอเคไหมเหมือนเดิมเลยนะครั้งนี้ไม่มีอะไรผิดแผกไปจากเดิมเลยเหมือนทุกอย่างถ้าเป็นพี่แนะนำนะพี่ว่าน้องกด stop ไว้ก่อนเวลาพี่เขียนโจทย์เสร็จเนี้ยน้องก็กด stop ไว้แล้วก็มันกด stop ไม่ได้ดิ stop มันจะหายหมดปะน้องกด pause เอาไว้แล้วก็ลองทำดูก่อนถ้าทำไม่ได้แล้วค่อยดูเฉลยถ้าทำได้แล้วเนี่ยแสดงว่าอุ้ยน้องเก่งแล้วเคลียร์สเตจนี้แน่ๆโอเคป่ะน้องก็ไปทำสเตจอื่นที่แบบยากๆหน่อยไปหาโจทย์ที่แบบยากๆทำอะไรเงี้ยยิ่งน้องที่อยู่ม.4 อย่างเงี้ยเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะในม.4 เลยเนี่ยพี่ว่ามันไม่มีเรื่องไหนสำคัญไปกว่าระบบจำนวนจริงแล้วอะเซตอย่างเงี้ยน้องดูดิม.4 เทอม 1เรียนอะไรมั่งเซตตรรกศาสตร์ระบบจำนวนจริงระบบจำนวนจริงก็ดูยากสุดแล้วโอเคไหมมันมีอะไรให้คิดเยอะแยะต่อไปแผ่นใหม่แล้วก็ตอบแล้วก็ไม่มีอะไรโอเค
ข้อใหม่แล้วนะข้อใหม่ก็คือข้อ4ปุ๊บข้อ4จดว่าอะไร f 3x ลบ1น้อยกว่า f 2x ลบ5พี่ขอเขียนโจทย์ใหม่ก่อนโอเคไหมขั้นแรกทำอะไรก่อนกำลัง2ก็ f จะหายไปแล้วน้องก็ย้ายมาลบเพื่อทำให้เกิดรูปหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2พอย้ายมาลบเสร็จปุ๊บเกิดหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2แล้วน้องก็ทำไงหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังตรงนี้เนี่ยบวก3บวก2ก็เป็น 5x ค่ะลบ1ลบ5ก็เป็นลบ6ตรงเนี้ย 3x ก็ต้องเป็นลบ 2x บวก10ก่อนบวก5โอเคปะ 3x ลบ 2x ก็เหลือ x เดียวลบ1แล้วบวก5ก็ต้องบวก4มีค่าน้อยกว่า0ต่อไปก็ทำไงต่อมาคิดค่าวิกฤตไหมพี่ถามว่าค่าวิกฤตอันแรกได้อะไร6ส่วน5ป่ะค่าวิกฤตอันที่2ได้ลบ4ไหมถ้าน้องบางคนไม่เข้าใจคำว่าค่าวิกฤตเนี่ยค่าวิกฤตมันคือค่าที่ทำให้วงเล็บนั้นเป็น0เช่น 5x ลบ6เนี่ยเท่ากับ0เมื่อ x เท่ากับ6ส่วน5ใช่ไหมเราก็เรียก6ส่วน5เป็นค่าวิกฤต x บวก4เท่ากับ0เนี่ย x ก็ต้องเป็นลบ4เราก็เรียกลบ4เป็นค่าวิกฤตโอเคป่ะแล้วก็พอน้องได้ค่าวิกฤตแล้วก็เอาค่าวิกฤตมาพลอตลงบนเส้นจำนวนลบ4เป็นลบอยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วก็บวกลบบวกอยากได้ค่าน้อยกว่า0ก็ต้องเอาเป็นลบแต่ต้องเป็นโวเพราะฉะนั้นเซตคำตอบก็ลบ4ถึง6ส่วน5เปิดโอเคปะผ่านแล้วนะบางคนถ้าน้องเก่งๆบรรทัดนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะน้องก็ไปพลอตเลยได้แต่แค่พลอตให้ถูกว่าใครจะอยู่ตรงไหนกับตรงไหนแค่นั้นเองโอเคนะเนี่ยตรงนี้มันก็คือ6ส่วน5ใช่ป่ะกับลบ4แล้วน้องก็มาพลอตเลยน้องๆ คะ คนเราเนี่ยจะมีความเข้าใจในวิชาฟิสิกส์ได้ดีที่สุดด้วยวิธีการฟังจากการพูดอธิบายไม่ใช่วิธีการอ่านนั่นคือการเข้าใจถึงลักษณะของหลักการที่มันเป็นก่อนและหลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้าใจวิธีการประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆที่โจทย์ได้กำหนดขึ้นมา VCD ออมฟิสิกส์ชุดนี้จึงเป็นความตั้งใจที่จะให้น้องๆได้เข้าใจวิชาฟิสิกส์ด้วยวิธีการพูดที่ง่ายและอธิบายความเป็นของหลักการนั้นๆเพื่อให้น้องๆได้หมดข้อสงสัยจากตัวหนังสือต่างๆที่น่าปวดหัวในตำราค่ะโอเคนะพี่ผ่านแล้วนะข้อต่อไป f x ลบ4น้อยกว่า f x บวก1เริ่มเขียนเลยลอกโจทย์ใหม่ก่อน f x ลบ4น้อยกว่า f x บวก1ขั้นแรกทำไงยกกำลัง2ก่อนยกกำลัง2ปุ๊บเพื่อให้เครื่องหมาย f หายไปแล้วน้องก็ย้ายมาลบใช่ป่ะ
ปุ๊บน้องได้อะไรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองน้องก็ได้หน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังโอเคไหมต่อไปตรงเนี้ยน้องก็ได้อะไร x บวก x ก็ได้ 2x ลบ4บวก1ได้ลบ3 x ตรงเนี้ยน้องกระจายลบเข้าไปก่อนเพื่อการพลาดลบ x ลบ1 x ลบ x น้องก็ได้ 0x ลบ4ลบ1ก็ได้ลบ5น้อยกว่า0ปุ๊บทำไงต่อน้องก็ได้เป็น 2x ลบ3คูณกับลบ5ใช่ไหมน้อยกว่า0พี่ถามว่าพี่เอาลบ5หารตลอดน้องต้องกลับเครื่องหมายเป็นมากกว่าปะใช่ปะเพราะอะไรพอลบ5เป็นจำนวนลบเวลาทำอะไรก็ต้องกลับเครื่องหมายเสมอเพราะฉะนั้นน้องก็ได้ x มากกว่า3ส่วน2เป็นคำตอบเซตคำตอบก็3ส่วน2ถึงอินฟินิตี้โอเคไหมมันก็ซ้ำๆอ่ะน้องไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากขอแค่น้องต้องตั้งใจทำมีสมาธิครั้งแรกๆอาจจะไม่ยากครั้งแรกๆอาจจะไม่ได้ไม่แปลกไม่มีใครแบบรู้มาก่อนตั้งแต่เกิดถูกป่ะถ้าเรารู้มาก่อนตั้งแต่เกิดมันคงไม่ต้องมานั่งเรียนหนังสือแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องไม่รู้ไม่ผิดโอเคป่ะต้องพยายามขยันจะได้ไม่ลำบากโอเคไหมงีบพี่ให้กำลังใจโอเคไหมเป็นพี่พีผ่านยังผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะต่อไปข้อ6 f x ลบ1มากกว่า f 2x บวก1พี่เขียนโจทย์ให้มันใหญ่ๆก่อนโอเคไหมขั้นต่อไปทำไงต่อกำลังสองทั้งสองข้างน้องก็ได้เครื่องหมาย f หายไปโอเคไหมแล้วน้องก็ย้ายกำลังสองมาลบจะย้ายเข้าไปซ้ายหรือย้ายเข้าไปขวาได้ตลอดนะแต่ถ้าเกิดย้ายเข้าไปขวาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนทั่วไปเขาจะชินกับการที่มีศูนย์อยู่ทางขวาพี่ก็เลยชอบพี่ก็คนทั่วไปไงก็เลยชอบเอาศูนย์ไปทางขวามันก็จะได้ง่ายไงโอเคไหมแต่มันก็แล้วแต่น้องอ่ะถ้าน้องแบบถนัดอะไรก็ทำตามที่เราถนัดดีกว่าไม่ผิดด้วยตรงนี้ได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็ได้หน้าบวกหลังหน้าลบหลังป่ะบวกกันถ้าลบกันล่ะปุ๊บพี่ถามว่าตรงเนี้ย x บวก x 3x ไหมลบ1บวก1ก็หายไปตรงนี้ล่ะ
กระจายลบเข้าไปก่อนกันพลาด x ลบ 2x ลบ x ไหมลบ 1 ลบ 1 ลบ 2ไหมมีค่ามากกว่า0ปุ๊บต่อไปน้องก็จะได้ 3x กับ x ลบ 2มีค่ามากกว่า0ขั้นแรกพี่เอา3หารตลอดก่อน3หารตลอด3เป็นจำนวนเต็มบวกก็ไม่ต้องแก้เครื่องหมายใช่ไหมเอ้ยเมื่อกี้เป็นลบดิลบ x ลบ 2ใช่ไหมจริงด้วยเป็นลบ x ลบ 2น้องก็ต้องมีเครื่องหมายลบด้วยขอโทษทีเป็นลบ x ลบ 2มากกว่า0ปุ๊บพี่เอาอะไรเอาลบ 1คูณทั้งสองข้างก่อนลบ 1คูณทั้งสองข้างลบ 1เป็นลบใช่ไหมจำนวนลบน้องก็ต้องกลับเครื่องหมายแล้วตรงนี้ก็ได้เป็น x บวก 2ตรงนี้ได้เป็น0 x ก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนี่ค่าวิกฤต0นี่ค่าวิกฤตลบ2พลอต0กับลบ2ลบ2กับ0บวกลบบวกและเป็นน้อยกว่าก็ต้องโวกับโวเพราะฉะนั้นตอบลบ2ถึง0แบบเปิดที่ต้องจำคืออะไรขั้นแรกยกกำลัง2ขั้นที่2ย้ายมันลบขั้นที่3ได้หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2แล้วก็ทำแบบหน้าบวกหลังหน้าลบหลังเอามาบวกทีนึงง่ายโอเคสบายเอามาลบตอนลบต้องกระจายลบเข้าไปในเครื่องหมายก่อนเข้าไปในวงเล็บอะแล้วน้องก็ค่อยเอามาลบอย่าไปลบทีเดียวนะพี่ว่ามันเปอร์เซ็นต์ผิดเยอะช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ไม่ผิดอะดีกว่าได้คะแนนด้วยโอเคไหมแล้วหลังจากนั้นก็หาค่าวิกฤตค่าวิกฤตเนี่ยบางครั้งเนี่ยน้องก็ต้องคูณจำนวนลบหรือว่าหารจำนวนอะไรออกเพื่อให้ค่ามันดูง่ายที่สุดอะไรเงี้ยสมการดูง่ายหาค่าวิกฤตได้ง่ายโอเคไหมพี่ผ่านแล้วนะไปข้อสุดท้ายแล้วนะบางคนยังไม่ได้ดูข้อแรกยังไม่ดูหน้าแรกเลยเดี๋ยวพี่ให้ดูหน้าแรกก่อนโอเคไหมผ่านหน้าแรกแล้วนะหน้าแรกบางคนเห็นบรรทัดล่างสุดไหมเห็นนี่โอเคไปหน้า2แต่หน้า2เมื่อกี้เราหยุดไปยาวแล้วอะพี่ให้อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคไหมผ่านแล้วนะเรามาดูข้อสุดท้ายกันข้อสุดท้ายเหมือนโจทย์เราหายไปไหนแล้วล่ะนี่โจทย์อยู่นี่ทิ้งข้อสุดท้าย f x กำลัง2ลบ 5x ลบ4หารด้วย f x กำลัง2บวก x ลบ2มากกว่าเท่ากับ1ปุ๊บน้องเป็น f สี่เหลี่ยมส่วนสามเหลี่ยมปุ๊บพี่ถามว่ามันได้เป็น f สี่เหลี่ยมส่วน f สามเหลี่ยมไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องได้เป็นอะไร f x กำลัง2ลบ 5x ลบ4หารด้วยอะไร f x กำลัง2บวก x ลบ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่เขียนขึ้นแผ่นใหม่เลย f x กำลัง2ลบ 5x ลบ4เนี่ยหารด้วย f x กำลัง2บวก x ลบ2เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ1ปุ๊บพี่ถามว่าพี่เอาตรงเนี้ยย้ายขึ้นไปคูณได้ไหมเพราะว่า f เนี่ยมันมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอแต่มันเป็นเศษมันเป็นส่วนโทษมันต้องมีค่าไม่เท่ากับ0อยู่แล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้น f ตรงเนี้ยมันก็เลยมีค่ามากกว่า0มากกว่า0มันก็คือเป็นบวกมันก็คือเอาขึ้นไปคูณแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายโอเคป่ะ
จากน้องเอาขึ้นไปคูณแล้วน้องก็จะได้ f x กำลังสองลบ 5x ลบ 4ลบ 4แล้วก็มากกว่าเท่ากับ f x กำลังสองบวก x ลบ 2โอเคป่ะมันก็เหมือนเดิมเหมือนกับข้อเมื่อกี้ไหมรูปแบบมันจะใกล้เคียงกันละเนี่ยรูปแบบมันจะใกล้เคียงกับพวกนี้เลยใช่ไหมน้องก็ทำยังไงแก้ปัญหาโดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างปุ๊บน้องก็จะได้เครื่องหมาย f หายไป x กำลังสองลบ 5x ลบ 4กำลังสองมากกว่าเท่ากับ x กำลังสองบวก x ลบ 2มากกว่ากำลังสองแล้วน้องก็ย้ายไปลบ x กำลังสองลบ 5x ลบ 4กำลังสองลบด้วย x กำลังสองบวก x ลบ 2มากกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะแล้วน้องก็บวกกันทีลบกันที x กำลังสองลบ 5x ลบ 4แล้วบวกด้วย x กำลังสองบวก x ลบ 2กับอะไร x กำลังสองลบ 5x ลบ 4และลบด้วย x กำลังสองบวก x ลบ 2มีค่ามากกว่าเท่ากับ0โอเคไหมพี่ถามว่าอันแรกเนี่ยได้อะไร x กำลังสองบวก x กำลังสองน้องได้ 2x กำลังสองป่ะลบ5บวกกับ1น้องได้ลบ 4x ไหมและลบ2กับลบ4กับลบ2น้องได้ลบ6ไหมในขณะที่อีกอันนึงล่ะ x กำลังสองลบ 5x ลบ 4ลบด้วย x กำลังสองบวก x ลบ2เนี่ยพี่ถามว่ามันคือตรงเนี้ยพี่กระจายลบเข้าไปก่อนนะมันก็ได้เป็นลบ x กำลังสองลบ x บวก2ไหมแล้วน้องมาดู x กำลังสองลบ x กำลังสองก็หายลบ 5x ลบ x ก็ลบ 6x ป่ะลบ4บวก2ลบ2มีค่ามากกว่าเท่ากับ0โอเคผ่านต่อไปพี่ดึง2ออกมาข้างนอกก่อนได้ไหมวงเล็บแรกเนี่ยพี่ดึง2ออกมาพี่ก็ได้ x กำลังสองลบ 2x ลบ3กับอันที่2พี่ดึงลบ2ออกพี่จะได้อะไร 3x บวก1ไหมมากกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะมันก็จะได้เป็นลบ4คูณกับ x กำลังสองลบ 2x ลบ3กับ 3x บวก1ป่ะมากกว่าเท่ากับ0โอเคไหมและหลังจากนั้นพี่เอาลบ4หารตลอดพอลบ4หารตลอดพี่ต้องกลับเครื่องหมายแล้วโอเคป่ะมันก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ 2x ลบ3กับ 3x บวก1น้อยกว่าเท่ากับ0โอเคไหมแต่อันเนี้ยมันสามารถแยกตัวประกอบได้ x ลบ3กับ x บวก1แล้วก็คูณตัวเดิม 3x บวก1น้อยกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมพี่ถามว่าตรงเนี้ยได้ค่าวิกฤต3นี่ได้ค่าวิกฤตลบ1นี่ได้ค่าวิกฤตลบ1ส่วน3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องก็ไปลากเส้นจำนวนต้องเป็นลบ1ส่วน3ก่อนลบ1ก่อนตรงนี้ต้องเป็นลบ1แล้วลบ1ส่วน3แล้วก็3แล้วก็อะไรบวกลบบวกลบเขาต้องการน้อยกว่าเท่ากับ0ปุ๊บก็ต้องเอาช่วงติดลบและเป็นดำเป็นทึบเพราะฉะนั้นได้อะไรลบอินฟินิตี้ถึงลบ1ปิดยูเนียนกับลบ1ส่วน3ถึง3แบบปิดโอเคไหมแต่อะไรอย่าลืมเราต้องอะไรเราต้องไม่ทำให้f x กำลังสองเนี่ย
แต่คำว่าแต่นี่น่ากลัวนะน้องเพราะแต่ทีนึงน้องคำตอบน้องอาจจะผิดเลยอะโอเคปะพี่แบบบางครั้งที่เจอแต่หลายแต่เหลือเกินโอ้โหข้อนั้นนี่กลยุทธ์นี่สุดๆซ้อนกันน้องแก้หาทางออกไม่เจออะพี่ก็นะแก้ไม่ออกเหมือนกัน ตลกแต่อะไรน้องต้องอะไรในเมื่ออันแรกสุดเนี่ยตรงเนี้ยf x กำลังสองบวก x ลบสองเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นส่วนอะส่วนมันต้องอะไรมีค่าไม่เท่ากับศูนย์ป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดในกรณีที่ว่า x กำลังสองบวก x ลบสองไม่เท่ากับศูนย์ด้วยโอเค x กำลังสองบวก x ลบสองไม่เท่ากับศูนย์ปุ๊บพี่ถามว่ามันได้คำตอบอะไรมันคือนี่ป่ะ x ลบบวก2กับ x ลบ1ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ก็ต้องไม่เท่ากับ1กับลบ2ป่ะเพราะฉะนั้นพี่ขอวาดไอ้นี่ใหม่วาดเส้นจำนวนใหม่นะลบ1ส่วน3ตรงนี้ต่อมาอีกหน่อยเป็นลบ2ด้วยแล้วก็3ใช่ไหมของเดิมมันคืออะไรลบอินฟินิตี้ถึงปิด1ของเดิมมันคือปิด1ถึงปิด3เมื่อกี้พี่ลืม1ด้วยนี่1อยู่ตรงนี้1มันต้องเป็นอะไรโหว่ไหมใช่ป่ะเพราะฉะนั้นน้องจะได้อะไรน้องจะได้จึ๊กถึงจึ๊กใช่ไหมแล้วก็จึ๊กถึงจึ๊กถึงจึ๊กโอเคป่ะบางคนอาจจะมองไม่เห็นงงพี่ว่าอะไรเนี่ยคือตรงเนี้ยพี่ว่าต่อไปหน่อยแล้วกันมันก็คือเหมือนอินฟินิตี้เนี่ยไปเรื่อยๆถึง0แล้วเปิดถึง-2แล้วเปิดแล้วก็ค่อยมาเรื่อยๆถึง-1ปกติโอเคป่ะเดี๋ยวพี่เขียนใหม่ให้ดูเอาอันใหญ่ๆหน่อยน้องจะได้ไม่สงสัยก็คือต้อง-2 -1 -1 ส่วน3 1 3ใช่ป่ะของเก่ามันคือปิดลบอินฟินิตี้ถึงปิด-1ต่อมาก็คือ-1 ส่วน3ถึงปิด3แต่เราคิดได้ว่า x ต้องไม่เท่ากับ2-2กับ1เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นโหว่ที่-2กับโหว่ที่1แต่ของเดิมมันก็ต้องเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพี่ถามว่าเวลาเราเขียนสมการเขียนเซตคำตอบเราจะเขียนช่วงว่าไงลบอินฟินิตี้ถึง-2เปิดยูเนียนเปิด-2ถึง-1ปิดยูเนียนปิด-1 ส่วน3ถึง1เปิดยูเนียน1เปิดถึงปิด3โอเคป่ะได้4ตัวหรือน้องอยากเขียนนี้ก็ได้น้องเขียนแบบเดิมหรือเขียนแบบเดิมแต่ลบด้วยเซตของไอคำตอบที่ได้เท่ากับ0ก็คือ-2กับ1ไปเช่นลบอินฟินิตี้ถึง-1ปิดยูเนียนกับปิด-1 ส่วน3ถึงปิด3แต่ลบเซตของ-2กับ1ทิ้งได้ความหมายเดียวกันเลย2อันเนี้ยความหมายเหมือนกันเด้แต่ส่วนใหญ่ช้อยพี่ให้ทายช้อยชอบออกแบบไหนช้อยชอบออกแบบไหนช้อยเนี่ยชอบออกแบบนี้เพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะมันเยอะดี น้องดูดิ มี4 อัน เขียนได้ก็เก่งแล้วโอเคป่ะ ถ้าอย่างนี้มันชิวไปง่ายไป อุ้ยลบเซตของอันนั้นเลยจบ แต่มันไม่ได้วัดความสามารถน้องไง พี่เอากระเถิบลงมานิดนึงจะได้เห็น โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องเจออย่างเงี้ย น้องก็ต้องเขียนในรูปนี้ให้เป็นหัดทุกอย่างน้องทำไม่ได้เป็นตั้งแต่แรก น้องต้องหัดค่อยๆหัดโอเคไหมมีใครเกิดมาปุ๊บเดินได้โอ้ไม่ใช่คนแล้วโอเคป่ะโอเคนะ กระบวนการเด็กซุ่มซ่องสุมความรู้ ทุกคืนวันเรานั่งดู VCD of School